ตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดเขื่อนหัวแดมนะครับเหนือขึ้นไปกว่านี้ก็จะเป็นทางตันเรียบร้อยแล้วข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัวเขื่อนนะครับตัวผนังเขื่อนตรงนั้นก็จะมีสะพานข้ามนะฮะเขื่อนที่ให้กำลังไฟฟ้าทั้งหมดของลาสเวกัสส่วนเจ้านี่ก็คือดอทชาร์เจอร์ที่เราที่พาเรามาจนถึงที่ลาสเวกัสนะครับเครื่องขนาด 3,500 ซีซีกินน้ำมันโคตรแต่วิ่งไม่ออกเหยียบไม่ค่อยไป